อ้เธอน่ะช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วขมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะโอ้จ้าให้เซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วขมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจโอ้ยคนอะไรทำไมช่างงามชื่ออะไรพี่อยากจะถามมีแฟนหรือยังอาจ้าอยากจะชวนน้องไปดูปลาโลมาไปดูปะกา